เด็กๆมาที่ไหนขอเสด็จที่นั่นเด็กๆมาที่ไหนขอเสด็จที่นั่นฉันน่ะจะไม่ให้ผมต้องทำงานมากอย่างลำบากมากกว่าขนาดนี้นั่นแหละเสียงฝนฟ้าอากาศแบบนี้มันช่างน่ารันจนใจจริงๆอืมไม่เอามันไม่เอามันเดี๋ยวพี่แปะเดี๋ยวเขาจะเรียกเสียงพี่แปะดูเต้นตาเลยเต้นตาเลยเงาอ้าวหมดรอแป๊บเคมาแล้วใจเย็นพี่ครับแวบแวบ